ไปดูที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันหน่อยนะคะที่นั่นก็เจอฝนเจอลมแรงเหมือนกันค่ะทั้งลมฝนที่พัดกระหน่ำมานะคะทำให้ต้นไม้ใหญ่2ต้นเนี่ยมันล้มลงมาทับ2พ่อลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีโชคไม่ดีเลยนะคะที่ลูกวัยขวบเศษเสียชีวิตทันทีค่ะเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีลมพายุกระหน่ำในเขตตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอย่างหนักนะคะทำให้ต้นหางนกยูงขนาดใหญ่ล้มทับจักรยานยนต์ที่ขี่ผ่านมามีนายกุลธรวัย25 ปีชาวไทยใหญ่เป็นคนขี่มาพร้อมกับลูกชายอายุแค่ขวบกว่าๆเองค่ะขี่ผ่านถนนสายเลี่ยงเมืองมาถึงตรงนี้คือก่อน4 แยกบ้านนาหมากปินนะคะนายกุลธรเนี่ยบาดเจ็บแต่ว่าลูกชายวัยขวบเศษไม่รอดนะคะเสียชีวิตค่ะสอบถามนายกุลธรก็เล่าให้ฟังว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านศพสอยมากับลูกชายที่นั่งเบาะเสริมด้านหน้ากำลังจะไปรับภรรยาที่ทำงานอยู่โรงงานบริเวณถนนเลี่ยงเมืองแล้วระหว่างทางเนี่ยลมพายุมันพัดมาแรงมากแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วต้นไม้ที่อยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยอยู่ๆมันหักโค่นลงมาเลยค่ะเขาตั้งตัวไม่ทันเลยหลังเกิดเหตุองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูก็รีบนำรถแบ็คโฮมายกต้นไม้ออกจากถนนนะคะแล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดการจราจรด้วยค่ะ